จากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นไปดูสถานการณ์ระหว่างอิหร่านกับทางด้านฝั่งของอิสราเอลกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าอิหร่านบอกกับสหรัฐว่าจะทำการตอบโต้อิสราเอลแต่จะไม่ให้ลุกลามบานปลายด้านสหรัฐเองก็ระบุไปกับทางด้านอิหร่านนะครับว่าสหรัฐนั้นไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องของการโจมตีสถานกงสุลนะครับในประเทศซีเรียแหล่งข่าวจากอิหร่านรายงานอ้างว่าเป็นข้อมูลจากผู้ทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอย่างทางด้านฮอสเซนอามิโรดับอับดุลลาเฮียนรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านที่กล่าวในระหว่างการเยือนรัฐโอมานในอ่าวอาหรับโดยระบุว่าอิหร่านนั้นส่งสัญญาณไปยังสหรัฐและว่าจะตอบโต้การโจมตีสถานทูตในซีเรียของอิสราเอลในลักษณะที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อหลีกเลี่ยงการบานปลายครั้งใหญ่และจะไม่ดำเนินการอย่างเร่งรีบด้วยขณะที่แหล่งข่าวคุ้นเคยกันกับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวกรองสหรัฐแต่ยังไม่ทราบถึงคำกล่าวของรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านได้ระบุว่าอิหร่านนั้นมีความชัดเจนมากว่าการตอบโต้ต่อการโจมตีบริเวณสถานทูตของตนในซีเรียจะได้รับการควบคุมและจะไม่ยกระดับการโจมตีรวมถึงมีการวางแผนเพื่อใช้ตัวแทนระดับภูมิภาคในการโจมตีอิสราเอลด้วยทั้งนี้ข้อความทางการทูตนี้ได้ชี้ไปที่แนวทางที่ระมัดระวังของอิหร่านโดยอิหร่านนั้นกำลังชั่งน้ำหนักวิธีการตอบโต้การโจมตีในลักษณะที่จะให้ไปขัดขวางอิสราเอลแต่ไม่ให้กระทำการใดเพิ่มเติมรวมถึงหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการยกระดับทางทหารที่อาจทำให้เกิดปัญหากับสหรัฐได้ขณะเดียวกันนั้นทางด้านคารินชองปีแอร์โฆษกแห่งทำเนียบของสหรัฐก็ได้ออกมากล่าวว่าเราได้มีการสื่อสารกับอิหร่านแล้วว่าสหรัฐนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการโจมตีที่เกิดขึ้นในซีเรียพร้อมทั้งเตือนอิหร่านแล้วด้วยว่าการใช้การโจมตีนี้เป็นข้ออ้างที่จะทำให้เกิดการลุกลามบานปลายในภูมิภาคนี้และอย่าโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือบุคลากรของสหรัฐอีกด้วยครับนอกจากนี้ได้มีการรายงานจากแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่อิสราเอล2 คนมีการเปิดเผยว่าผู้บัญชาการกองกำลังกลางสหรัฐอเมริกาคือพลเอกเอริกโคเลล่าเนี่ยเดินทางมาที่อิสราเอลแล้วก็จากแหล่งข่าวที่มีการเปิดเผยเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีการพูดคุยนะคะวางแผนการรับมือหากโดนอิหร่านในการโจมตีหรือว่าตอบโต้กรณีที่มีการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่กองกำลังอิสราเอลเนี่ยโจมตีทางอากาศไปที่สถานทูตของอิหร่านในซีเรียเองก็ตามนะคะขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลที่ชื่อว่าอิสราเอลแคนส์มีการโพสต์ผ่านทางแพลตฟอร์ม X ระบุว่าถ้าเกิดว่าทางการอิหร่านเนี่ยไปโจมตีหรือว่าโจมตีมาที่อิสราเอลนั้นก็พร้อมที่จะตอบโต้รวมไปถึงโจมตีอิหร่านเช่นเดียวกันสอดคล้องกันค่ะกับก่อนหน้านี้ที่มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวของทางด้านสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นสมาชิกรัฐสภาหรือว่าอดีตเจ้าหน้าที่สหรัฐระดับสูงยืนยันว่าก่อนหน้านี้อิหร่านเองให้ความช่วยเหลือในการส่งอาวุธเข้าไปที่เขตยึดครองเวสต์แบงก์ผ่านทางเครือข่ายอาชญากรที่ปฏิบัติงานในจอร์แดนนะคะแล้วก็ระบุก่อนหน้านี้ว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่าอิหร่านมีการลักลอบขนอาวุธเข้าเขตยึดครองเวสต์แบงก์ด้วยค่ะครับนอกจากนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับยังมีความเคลื่อนไหวจากสายการบินของลุฟฮันซ่านะครับจากเยอรมนีได้ออกมาประกาศเมื่อวานนี้ว่าได้ระงับเที่ยวบินไปยังกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางที่หลายฝ่ายต่างวิตกกังวลว่าอิหร่านนั้นอาจจะลงมือแก้แค้นหลังถูกอิสราเอลเนี่ยยิงถล่มสถานกงสุลในซีเรียนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการรายงานข่าวนะครับลงบนแพลตฟอร์ม X โดยระบุว่าน่านฟ้าเหนือกรุงเตหะรานทั้งหมดถูกปิดเพื่อทำการซ้อมรบแต่ทว่าต่อมาได้ถอดรายงานดังกล่าวออกและปฏิเสธว่าไม่เคยนำเสนอข้อมูลนี้มาก่อนหลายประเทศในตะวันออกกลางรวมถึงสหรัฐอเมริกาต่างอยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูงจากอิหร่านอาจเปิดปฏิบัติการแก้แค้นหลังถูกเครื่องบินรบของอิสราเอลทิ้งระเบิดใส่สถานกงสุลในซีเรียเมื่อวันที่1 เมษายนลุฟฮันซ่านั้นประกาศว่าทางสายการบินได้เริ่มระงับเที่ยวบินไปกลับกรุงเตหะรานมาตั้งแต่วันที่6 เมษายนและอาจงดให้บริการไปจนถึงวันที่11 เมษายนเป็นอย่างน้อยบอกว่ากำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดและมีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันบอกว่าความปลอดภัยของผู้โดยสารและลูกเรือถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับลุฟฮันซ่าและออสเตรียนแอร์ไลน์นะครับซึ่งเป็นสายการบินของตะวันตกเพียง2 เจ้าที่ยังคงเปิดเที่ยวบินระหว่างประเทศไปยังเมืองหลวงของอิหร่านซึ่งส่วนใหญ่แล้วเส้นทางบินนี้จะให้บริการโดยเที่ยวบินของตุรกีและสายการบินจากชาติตะวันออกกลางเป็นหลักออสเตรียนแอร์ไลน์นั้นซึ่งเป็นสายการบินในเครือลุฟฮันซ่าที่เปิดให้บริการเที่ยวบินตรงเวียนนาเตหะราน6 เที่ยวต่อสัปดาห์ยังคงมีเที่ยวบินไปยังเมืองหลวงอิหร่านตามข้อมูลของเว็บไซต์ของสายการบินอย่าง Flight Radar 24 นะครับอัญญาตอลอาลีคามินีอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านนั้นประกาศกล้าวนะครับว่าอิสราเอลจะต้องเผชิญกับบทลงโทษจากการโจมตีสถานทูตในกรุงดามัสกัสซึ่งเป็นเหตุทำให้นายทหารระดับสูงของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือว่า IRGC เสียชีวิตไปถึง7 นายหนึ่งในนั้นคือโมฮัมเหม็ดเรซาซาเฮดีนะครับผู้บัญชาการอาวุโสของหน่วยรบพิเศษคุสซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการในต่างประเทศของ IRGC อิสราเอลนั้นไม่ยอมรับตรงๆนะครับว่า
อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีสถานทูตอิหร่านในกรุงดามัสกัสหรือไม่แต่มีข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลครับคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความสัมพันธ์นะระหว่างอิสราเอลกับอินโดนีเซียนะคะนับตั้งแต่10 เมษายนที่ผ่านมาหนึ่งในสัญญาณความสัมพันธ์ระหว่างทั้ง2ประเทศที่ดูเหมือนว่าน่าจะกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นก็คือจากการที่ทางการอิสราเอลนั้นขออนุญาตให้อินโดนีเซียนั้นเข้าร่วมปฏิบัติการในการหย่อนความช่วยเหลือทางด้านอากาศให้กับชาวปาเลสไตน์แล้วก็อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะที่อาจจะทำให้เห็นว่าวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับอินโดนีเซียนั้นอาจจะกลับมาพูดคุยกันทางการทูตได้มากขึ้นเนื่องจากว่าทางการของอิสราเอลเนี่ยมีการเปิดเผยนะคะว่ามีการเจรจากันระหว่างอิสราเอลอินโดนีเซียแล้วก็เลขาธิการองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาเศรษฐกิจคือมีการพูดคุยกันถึงประเด็นที่ว่าจะมีการให้อินโดนีเซียนั้นกลับเข้าสู่ในโครงการหรือว่าองค์การเพื่อความร่วมมือและก็พัฒนาเศรษฐกิจนับตั้งแต่ปี 2553 ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางการของอินโดนีเซียได้มีการยื่นเพื่อที่เข้าขอโครงการไปแต่ว่าทางด้านของอิสราเอลนั้นมีการคัดค้านและก็บอกว่าจะมีการยอมรับอินโดนีเซียได้ก็ต่อเมื่อมีการปรับความสัมพันธ์ทางการทูตเท่านั้นนะคะดูเหมือนว่าล่าสุดนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีกระบวนการในการพิจารณารับอินโดนีเซียเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 39 ปัจจุบันนี้เนี่ยทางด้านของโครงการเพื่อความร่วมมือและก็พัฒนาเศรษฐกิจมีสมาชิกทั้งหมด 38 ประเทศถ้ามีการรับอินโดนีเซียเข้าเป็นสมาชิกจริงก็จะเป็นสมาชิกอันดับที่ 39 ด้วยกันและก็แม้ว่าก่อนหน้านี้ความเห็นทางการของผู้นำอิสราเอลกับผู้นำของอินโดนีเซียนั้นอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วก็เป็นการแบ่งขั้วทางตรงข้ามอย่างชัดเจนทางการทูตบนเวทีระหว่างประเทศด้วยค่ะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคืออย่างสหรัฐอเมริกาเองก็พยายามที่จะกดดันมายังอินโดนีเซียว่าจะต้องมีการประณามทางด้านกลุ่มฮามาสอินโดนีเซียก็ประกาศชัดเจนว่าเขาเนี่ยเป็นพันธมิตรกับฮามาสแล้วเขาเป็นพี่น้องกับชาวปาเลสไตน์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีการไปกระชับความสัมพันธ์กับอิสราเอลแต่ว่าในเรื่องของสถานการณ์สงครามนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือความสัมพันธ์ในเรื่องของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเรื่องอื่นๆด้วยนะครับในขณะที่อีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องกรณีกับจีนนะครับสหรัฐอเมริกากับจีนรวมถึงตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามีญี่ปุ่นนั้นเข้าไปร่วมกับสหรัฐด้วยนะครับล่าสุดนั้นรัฐบาลจีนได้บอกว่าสหรัฐและญี่ปุ่นนั้นได้ใส่ร้ายและก็พยายามกล่าวโจมตีจีนในระหว่างการประชุมสุดยอดที่กรุงวอชิงตันซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐและนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นได้ยกระดับความสัมพันธ์ด้านกลาโหมของทั้งสองประเทศครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนและก็นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะนั้นเปิดเผยแผนการปรับโครงสร้างการบัญชาการทหารสหรัฐในญี่ปุ่นซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุดนับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 1960 ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นมีจุดมุ่งหมายทำให้กองกำลังสหรัฐและญี่ปุ่นนั้นมีความคล่องตัวมากขึ้นในกรณีเกิดภัยคุกคามเช่นกรณีจีนนั้นเนี่ยบุกยึดไต้หวันนะครับโจไบเดนนั้นยืนการว่าจะยกระดับทางทหารในพื้นที่ใกล้เคียงจีนนั้นเพื่อการป้องกันตัวล้วนๆมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ